และนี่คือประเภทรุ่นเปดิก้าพาเรดเดินแถวนะครับ3ทีมด้วยกันต่อไปจะเป็นการประกวดรุ่นแพมบรีพาเรดวงประเภทเดินแถวระดับประถมศึกษาจะมีเครื่องเป่าเข้ามาแล้วนะครับทีมแรกที่รออยู่แล้วได้แก่ทีมจากโรงเรียนบ้านคลองมือใส่สว่างไสวัยราชบำรุงจังหวัดชลบุรีครับในรุ่นนี้จะมีทั้งหมด5ทีมด้วยกันครับจะมี1รุ่นในกับท็อปดิวิชั่นอายุไม่เกิน16 ปีแต่ไม่จำกัดจำนวนคนเล่นครับ